สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View นะคะวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงใช่ไหมคะเมื่อพูดถึงวันลอยกระทงพูดถึงชุดไทยอะไรประมาณนี้เนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงนางอยู่คนหนึ่งก็คือนางนพมาศนั่นเองใช่ไหมเพราะว่าเราเคยได้รับรู้เรื่องราวของนางว่านางเป็นคนประดิษฐ์กระทงเป็นคนแรกตั้งแต่สมัยสุโขทัยมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยรู้หรือเปล่าว่าเรื่องราวของนางทั้งหมดเนี่ยมาจากที่ไหนอะไรยังไงวันนี้ก็เลยจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับนางนพมาศค่ะพอพูดว่าจะมาเล่าเรื่องนางนพมาศนะคะหลายคนก็จะคิดว่าเดี๋ยวจะมาเล่าประวัติของนางใช่ไหมอะไรใช่ไหมไม่ใช่ค่ะคือจะบอกว่ามันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งที่เป็นที่ถกเถียงกันหนักมากว่าเป็นวรรณคดีสมัยสุโขทัยหรือสมัยรัตนโกสินทร์กันแน่เป็นหนังสือที่มีถึง3ชื่อด้วยกันค่ะชื่อแรกก็คือเรื่องนางนพมาศส่วนชื่อที่2บอกว่าเป็นชื่อเรวดีนพมาศและชื่อที่3คือตำรับเท้าศรีจุฬาลักษณ์ค่ะหนังสือเล่มนี้นะเป็นหนังสือที่เขียนด้วยสำนวนร้อยแก้วคืออะไรร้อยแก้วคือการเขียนไปเรื่อยๆเขียนแบบเขียนธรรมดาไม่ได้เป็นโครงฉันกับกรคำประพันธ์ร้อยกรองนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็เขียนเป็นลักษณะเหมือนไดอารี่คือเป็นไดอารี่ของเจ๊คนหนึ่งชื่อว่าเรวดีนพมาศนั่นเองก็คือนางนพมาศของเราแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยไม่ได้พูดถึงลอยกระทงเป็นหลักเลยคือเรื่องเกี่ยวกับเทศกาลลอยกระทงเนี่ยเป็นแค่เสี้ยวเดียวเล็กมากอยู่ในเรื่องนางนพมาศนะคะทีนี้ถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้แล้วหนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับอะไรหนังสือเล่มนี้นะคะก็เริ่มขึ้นมาโดยการเปิดฉากบอกว่าข้าน้อยชื่อนพมาศข้าน้อยจะมาเล่าเรื่องราวต่างๆให้ทุกคนฟังนะเริ่มจากบอกก่อนว่าในสมัยของข้าน้อยเนี่ยโลกเป็นยังไงก็จะเริ่มไล่จำแนกชาติจำแนกภาษาก่อนว่าตอนนี้ในโลกเรานะมีชาติต่างๆดังนี้มีลาวมีไทยมีเขมรมีนู่นมีนี่ไปเรื่อยๆรวมไปถึงชาติฝรั่งมาด้วยกันด้วยนะคะจำอันนี้ไว้ให้ดีๆจะเป็นประเด็นนิดนึงที่เราจะมาคุยกันตอนท้ายค่ะหลังจากนั้นก็อธิบายถึงภาษาว่าแต่ละชนชาติพูดภาษาอะไรบ้างอะไรยังไงนะคะก็เรียกได้ว่าเปิดมาโดยการอธิบายโลกก่อนว่าตอนนี้เซตติ้งนะจ๊ะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะโลกเราตอนนี้เป็นแบบนี้เลยพอหลังจากพูดถึงโลกเสร็จก็เริ่มกล่าวสรรเสริญพระร่วงค่ะซึ่งพระร่วงนี่ก็หมายถึงกษัตริย์ในสมัยสุโขทัยใช่ไหมที่เราพูดกันบ่อยๆเวลาเราเล่าเรื่องไตรภูมิพระร่วงนะคะก็บอกว่าพระร่วงองค์นี้เนี่ยเป็นพระร่วงผู้ยิ่งใหญ่นู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆหลังจากที่กล่าวยกย่องกษัตริย์เสร็จใช่ไหมก็จะต้องเริ่มกล่าวถึงตระกูลต่างๆในเมืองสุโขทัยค่ะก็บอกว่าเมืองสุโขทัยของพระร่วงเนี่ยมีตระกูลที่สำคัญดังนั้นดังนี้นอกจากนี้เมืองสุโขทัยก็มีเมืองขึ้นเป็นเมืองนั้นเป็นเมืองนี้เป็นเมืองนู้นนะคะเมืองสุโขทัยยิ่งใหญ่เมืองสุโขทัยมีวัดที่สวยงามวัดวาอารามสวยงามยิ่งใหญ่ซึ่งอันนี้ไม่ใช่กลอนจากเรื่องนี้แม้แต่น้อยทำไมต้องวัดวาอารามสวยงามยิ่งใหญ่เป็นอาขยานนะมันก็ติดปากมาตั้งแต่สมัยประถมมัธยมนอกจากนี้ก็กล่าวถึงศาสนาต่างๆในเมืองสุโขทัยค่ะไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสนาศาสนาพราหมณ์ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามรวมไปถึงลัทธิความเชื่ออื่นๆด้วยก็เรียกได้ว่าเมืองสุโขทัยในมุมมองของนางนพมาศที่เขียนเล่าออกมาเนี่ยเป็นเมืองในแบบอุดมคติเลยนะเป็นเมืองที่เฮ้ยยิ่งใหญ่อลังการเจริญมีศิลปะวัฒนธรรมมีศาสนาต่างๆฟรีแฮปปี้มีความสุขมากๆหลังจากนั้นค่ะนางนพมาศถึงมาเริ่มกล่าวถึงประวัติของพระร่วงก่อนว่าพระร่วงองค์นี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะพอกล่าวถึงประวัติของพระร่วงเสร็จปุ๊บก็เริ่มพูดถึงประวัติตัวเองแล้วว่ามีข้าราชการของพระร่วงอยู่ชื่อว่าศรีมโหสถมีลูกสาวสวยมากนะคะชื่อนพมาศหรือข้าเองซึ่งชื่อเต็มๆก็คือเรวดีนพมาศหลังจากนั้นก็ชมตัวเองเป็นกลอนยาวพอสมควรคือเล่มเนี้ยเป็นร้อยแก้วก็จริงแต่มีร้อยกลองแทรกอยู่ประมาณ 3-4 บทได้นะคะซึ่งบทชมความงามของนางนพมาศนี่ก็เป็นหนึ่งในบทนั้นก็จะชมประมาณว่าละไมละม่อมพร้อมพริ้งยิ่งนารีจำเริญสีสมบูรณ์ประยูนศักดิ์เนื้อเหลืองเล่ทองผ่องผิวพักเป็นที่รักดั่งดวงจิตปิดรไม่ได้ชมแค่ว่าสวยด้วยนะนางนพมาศนะคะพรีเซนต์ตัวเองหนักมากว่านอกจากสวยแล้วฉันยังเป็นคนฉลาดอีกฉลาดยังไงฉลาดตรงที่บอกว่าโฉมนวลนพมาศเป็นนักปราชญ์ฉลาดด้วยบิดาสอนช่างกล่าวถ้อยมัทุรสบทกลอนถวายพรพรรณนาพระพุทธคุณสารพัดจะพึงใจไปครบสิ่งเป็นยอดหญิงยิ่งธิดาทุกหมื่นขุนแต่ก่อนปางสร้างกุศลผลบุญมาเกื้อหนุนให้งามวิไลนี่ไดอารี่นะเขียนถึงตัวเองฉันทำบุญมาเยอะฉันเลยสวยฉันเลยฉลาดฉันเลยชอบฟังธรรมฉันเป็นยอดหญิงที่รสที่สุดในเมืองนี้แล้วนะคะที่ไดอารี่ซึ่งแน่นอนว่าความสวยงามของนางนพมาศนี้จะต้อง
มีคนเอาไปแต่งคงกลับไร่กลอนค่ะก็มีคนเอาไปขับซอนั่นแหละเป็นคำประพันธ์ประเภทหนึ่งขับซอชมความงามถ้าใครเคยฟังที่เล่าเรื่องลิลิตพระลอไปก็อารมณ์เดียวกับพระเพื่อนพระแพงเลยความสวยของนางนพมาศค่ะลอยไปเข้าหูของพระล่วงสุดท้ายพระล่วงเนี่ยก็ทั้งสวยทั้งฉลาดจะเก็บไว้ทำไมก็เลยเรียกนางเข้ามาเป็นนางสนมซึ่งก่อนที่พระศรีมโหสถผู้เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ยจะนำลูกสาวของตัวเองไปถวายก็รู้สึกว่าเฮ้ยถวายเฉยๆไม่ได้ถ้าเกิดลูกสาวเราไม่ดีพอเนี่ยไม่ควรถวายดังนั้นก็เลยมีการลองปัญญานางนพมาศด้วยการตั้งคำถามนู่นนี่นั่นว่าถ้าลูกเจออย่างนี้ลูกจะทำยังไงถ้าลูกเจออย่างนั้นลูกจะทำยังไงนะคะซึ่งนางนพมาศก็ทำข้อสอบผ่านหมดก็เลยได้ถวายตัวเป็นพระสนมของพระล่วงในที่สุดค่ะซึ่งตอนสำคัญของหนังสือนางนพมาศทั้งหมดเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่เองอยู่ตรงที่พระศรีมโหสถทดสอบนางนพมาศว่าแบบการที่เธอจะได้เป็นสนมนางในรับใช้ใกล้ชิดพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยเธอควรจะมีคุณสมบัติอะไรบ้างเธอควรจะเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยไหมเธอควรจะฉลาดหรือเปล่าเธอควรจะออกความเห็นตอนไหนเธอควรจะจงรักภักดีนะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเธอไม่ควรจะเล่นเพื่อนคืออะไรเล่นเพื่อนคืออธิบายง่ายๆสมัยก่อนในราชสำนักมีผู้ชายแค่คนเดียวคือกษัตริย์ที่เหลือเป็นผู้หญิงหมดดังนั้นก็อาจจะมีการตั้งวงดนตรีไทยบ้างอะไรบ้างเพื่อแก้เบื่อนะคะยามที่มีความสนุกไม่ทั่วถึงนั่นนะก็เอาเถอะถ้าใครไม่เข้าใจแปลว่าเด็กไปอย่าเพิ่งเข้าใจไว้โตก่อนค่อยเข้าใจนะคะเริ่มทำตัวเหมือนผู้ใหญ่เวลาอธิบายเรื่องอะไรสักอย่างจุดสำคัญของเรื่องนี้ก็อยู่ตอนนี้แหละตอนที่พ่อแม่พยายามสอนนางว่าการที่จะถวายตัวแล้วเนี่ยจะต้องทำตัวยังไงอะไรยังไงนะคะหลังจากเล่าเรื่องชีวิตตัวเองก่อนเข้าวังจบนะคะนางนพมาศก็เริ่มไล่ค่ะว่าชีวิตในวังของนางเป็นยังไงโดยผ่านพระราชพิธีต่างๆที่นางได้เข้าร่วมนะคะไม่ว่าจะเป็นพระราชพิธีจองเปรียงพระราชพิธีตรียมปวายพิธีตรีปวายพิธีทานเถาะพิธีสัมพัทชรฉินพิธีแรกนาวิสาขบูชาอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะซึ่งในบรรดาพิธีเหล่านี้ที่นางนพมาศได้ไปเข้าร่วมเนี่ยพิธีแรกก็คือพิธีจองเปรียงซึ่งชื่อพิธีนี้เราก็จะคุ้นๆนิดนึงนั่นก็คือพิธีที่ทุกวันนี้เราเข้าใจว่าเป็นพิธีลอยกระทงนั่นเองนะคะถ้าพูดถึงตามหนังสือพระราชพิธี12เดือนของรัชกาลที่5เนี่ยก็คำว่าจองเปรียงอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับลอยกระทงเท่าไหร่แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นพิธีเดียวกันนะเราจะไม่ลงลึกตรงนี้แต่เอาเป็นว่าในพระราชพิธีนี้นางนพมาศก็ได้แสดงความฉลาดของตัวเองโดยการประดิษฐ์โคมจากใบตองนะคะออกมาเป็นรูปดอกบัวก็คือกระทงทุกวันนี้นั่นเองซึ่งสวยงามมากจนพระร่วงเนี่ยชมบอกว่าเฮ้ยมันเป็นงานประดิษฐ์ที่สวยงามมากหลังจากนี้ในพระราชพิธีนี้เราจะใช้สิ่งนี้แหละในการบูชานะคะดังนั้นนี่ก็เป็นที่มาของกระทงซึ่งเป็นเสี้ยวเดียวเล็กมากในประวัติชีวิตของนางนพมาศนั่นเองนอกจากพิธีจองเปรียงนะคะก็จะมีพิธีประมาณพิธี2พิธีที่นางนพมาศได้เข้าร่วมแล้วก็ได้แสดงความฉลาดแบบนี้นั่นแหละนะเมื่อจบเรื่องพระราชพิธีต่างๆนะคะนางนพมาศก็มีการกลับมาพูดถึงเรื่องพระสนมอีกว่าแบบพระสนมในตระกูลนั้นเป็นอย่างนั้นพระสนมในตระกูลนี้เป็นอย่างนี้สุดท้ายก็จบด้วยการบอกว่าความประพฤติแบบฉันนี่แหละเป็นความประพฤติที่ดีอะไรประมาณนี้นะคะจบเรื่องนางนพมาศแล้วนะคะก็มีบางเรื่องที่เราควรจะคุยกันกับเรื่องนี้จะเห็นว่าตลอดเรื่องของนางนพมาศนะคะมีการกล่าวถึงความประพฤติของพระสนมเยอะมากๆว่าแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีแบบไหนควรทำแบบไหนไม่ควรทำนะเขาก็เลยเชื่อกันว่าหนังสือตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์หรือว่าหนังสือเรื่องนางนพมาศเนี่ยเป็นหนังสือที่เขียนขึ้นเพื่อที่จะเอาไว้สอนพระสนมว่าแบบเฮ้ยคนที่เข้ามาอยู่ในวังเป็นสนมเป็นนางในเนี่ยควรจะทำตัวยังไงถือว่าเป็นสุภาษิตสอนสตรีรูปแบบหนึ่งค่ะส่วนการวิเคราะห์ยาวๆซึ่งอาจจะดราม่านิดนึงนะคะก็รอฟังหลังจบคลิปวิดีโอแล้วกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ค่ะหลังจาก subscribe ได้อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะคะเพื่อที่มันจะได้เด้งไปเตือนเลยทุกครั้งที่วิวอัพคลิปใหม่ซึ่งบางทีก็ไม่เป็นเวลาอะไรเท่าไหร่นะใครมีความเห็นอะไรยังไงอยากพูดคุยแลกเปลี่ยนก็คอมเมนต์บอกด้านล่างนะคะแล้ววิวสัญญาว่าจะมาอ่านทุกคอมเมนต์เลยแต่อาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างต้องขอโทษจริงๆนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสงสัยไหมที่ตอนแรกบอกว่าอาจจะเป็นวรรณคดีสมัยสุโขทัยหรือรัตนโกสินทร์คือเรื่องเนี่ยเขาเถียงกันอยู่เพราะว่าหลายคนก็บอกว่ามันเป็นหนังสือที่เขียนโดยนางนพมาศอยู่ในสมัยสุโขทัยเขียนด้วยสรรพนามบุรุษที่1ค่าชื่อนพมาศนู่นนี่นั่นมันก็ต้องเกิดสมัยสุโขทัยสิแต่ว่าหลายคนที่ได้ลองอ่านจริงๆก็จะเห็นว่าภาษาเนี่ยมันเป็นภาษารัตนโกสินทร์มากอย่างที่อ่านก่อนไปเมื่อกี้ก็จะเห็นว่ามันแปลออกคืออ่านแล้วเข้าใจได้ในทันทีในขณะที่ถ้าเกิดใครเคยอ่านไตรภูมิพระร่วงจะรู้ว่ามันอ่านไม่รู้เรื่องอะนะมันก็จะแบบไตรภูมิพระร่วงโสดนี้แลนาอะไรอย่างเงี้ยคืออ่านแบบงงๆนิดนึงในขณะที่ตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์เนี่ยอ่านได้แบบ
พึบเป็นหนังสือปกติเลยมีภาษายากนิดเดียวนะคะที่สำคัญมันก็มีแบบบางอันที่หลุดมาแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีในสมัยสุโขทัยเช่นฝรั่งอเมริกามันไม่มีตั้งแต่สมัยสุโขทัยไงมันมีตั้งแต่สมัยช่วงแบบกรุงธนบุรีต้นรัตนโกสินทร์นึกออกใช่ไหมแล้วก็มีการกล่าวถึงปืนใหญ่อะไรเงี้ยแบบซึ่งดินปืนสมัยสุโขทัยมันก็ยังไม่ได้พัฒนาอะไรขนาดนั้นนะก็เลยทำให้เขาสงสัยกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นสมัยรัตนโกสินทร์หรือเปล่าแล้วเป็นเหมือนนิยายไงเป็นนิยายที่แบบว่าคือเหมือนอารมณ์ Princess Diary อ่ะคือ Princess ก็ไม่ได้เป็นคนเขียนแต่ว่าเป็นคนอื่นเขียนแล้วก็ใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะก็เป็นที่ถกเถียงกันต่อไปในวงวิชาการนะคะแต่ว่านักวิชาการจำนวนมากเนี่ยยืนยันว่าเรื่องนี้แหละแต่งรัตนโกสินทร์แน่นอนน่าจะสมัยประมาณรัชกาลที่3นะก็ถ้าใครมีความเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์บอกด้านล่างแล้วกันค่ะสุขสันต์วันลอยกระทงค่ะทุกคน